ย่างกับข้าวม้ามากินมื้อนี้พี่น้องก็ว่าไก่ทอดไว้ให้หมากินคำใหญ่ไปได้พี่น้องต่างมันหลายผลมันมีกระดูกเนาะกระโครงไก่ทอดเนาะ